โตเปิดน้ำให้กินหน่อยแล้ว9 ช่องแล้วจะได้เก่งจังเลยเปิดน้ำกินเองได้ด้วยแต่ฝาขวดพังหมด ทำไมทำฝาพังทำไมขนตูดแกเรื่องอย่างนี้ฮะผลงานของครูโตครับครูโตสุดหล่อครับ